ญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมประเพณีและอาหารที่เป็นเอกลักษณ์มากและมีประวัติที่ยาวนานไม่แพ้กับชาติตะวันตกแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นโดดเด่นนั่นก็คือกลุ่มนักรบของพวกเขาที่เรียกว่าซามูไรหลายคนอาจจะนึกถึงซามูไรในชุดเกราะสุดเท่ถือดาบคาตานะและออกรบในสงครามแต่ในเบื้องหลังภาพนักรบที่แข็งแกร่งแบบนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่แพ้ดาบหรือชุดเกราะนั่นก็คืออาหารเพราะสำหรับซามูไรอาหารไม่ได้มีไว้แค่ให้อิ่มท้องเท่านั้นแต่มันคือพลังงานสำหรับการฝึกฝนเสบียงสำหรับการเดินทางและเครื่องมือเอาตัวรอดในสนามรบและบางครั้งก็ยังสะท้อนฐานะวัฒนธรรมความเชื่อและวินัยของนักรบญี่ปุ่นในแต่ละยุคและเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูอาหารของซามูไรในแต่ละยุคว่าพวกเขามีวิถีชีวิตยังไงบ้างในแต่ละยุคตั้งแต่ยุคเฮอันคามากุระมุโรมาจิเซนโกคุไปจนถึงเอโดะและนี่คืออาหารของซามูไรอาหารของนักรบแดนอาทิตย์อุทัยในยุคเฮอันส่วนกลางอำนาจของญี่ปุ่นอยู่ในราชสำนักเฮอันเคียวหรือเกียวโตในปัจจุบันทำให้ขุนนางชนชั้นสูงใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงสนใจพิธีการวรรณกรรมศิลปะและการใช้ชีวิตในราชสำนักแต่ปัญหาคือราชสำนักไม่สามารถควบคุมพื้นที่ในต่างจังหวัดได้อย่างทั่วถึงโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่มีการแย่งชิงดินแดนการปล้นสะดมและความขัดแย้งระหว่างตระกูลท้องถิ่นนอกจากนี้ระบบเก็บภาษีและการบริหารที่ดินก็เริ่มเสื่อมประสิทธิภาพลงทำให้เจ้าของที่ดินต้องพึ่งพากำลังของตนเองมากขึ้นและเมื่ออำนาจในราชสำนักอ่อนแอลงเจ้าของที่ดินและหัวหน้าท้องถิ่นจึงต้องรวบรวมกำลังของตนเองขึ้นมาเพื่อปกป้องที่ดินปราบโจรและต่อสู้กับตระกูลคู่แข่งซึ่งกองกำลังเหล่านี้ไม่ได้เป็นทหารประจำการแบบรัฐสมัยใหม่แต่เป็นนักรบที่รับใช้เจ้านายหรือผู้มีอำนาจในท้องถิ่นซึ่งคนกลุ่มนี้เองที่จะพัฒนามาเป็นซามูไรและยังเป็นคนเริ่มวัฒนธรรมการต่อสู้และความภักดีที่จะกลายมาเป็นรากฐานของจริยธรรมซามูไรในยุคต่อมาซึ่งคำว่าซามูไรหมายถึงการรับใช้หรือผู้ที่คอยรับใช้เจ้านายดังนั้นจุดเริ่มต้นของซามูไรจึงไม่ได้หมายความถึงนักรบที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นกลุ่มนักรบที่รับใช้เจ้านายคอยปกป้องผลประโยชน์ของตระกูลทำหน้าที่ด้านการทหารให้กับผู้มีอำนาจแต่เมื่อเวลาผ่านไปนักรบเหล่านี้ได้รวมตัวกันเป็นตระกูลใหญ่ที่มีอิทธิพลในพื้นที่ของตนเองและยังมีการฝึกซามูไรตั้งแต่เด็กโดยบุตรของซามูไรจะได้รับการฝึกทางด้านร่างกายจิตใจและยังมีการฝึกใช้ดาบที่เรียกว่าเคนจูสึการยิงธนูที่เรียกว่าคิวโดการขี่ม้าและการต่อสู้ในระยะประชิดนอกจากนี้ยังมีการฝึกวินัยความอดทนและความจงรักภักดีต่อเจ้านายและในด้านจิตใจซามูไรได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพุทธนิกายเซนซึ่งจะเน้นความสงบการมีสติและการยอมรับความตายซึ่งแนวคิดเหล่านี้มีส่วนสำคัญมากในการพัฒนามาเป็นวิถีของซามูไรที่เรียกว่าบูชิโดหรือวิถีแห่งนักรบซึ่งจะเน้นคุณค่าต่างๆเช่นความกล้าหาญความซื่อสัตย์ความมีเกียรติและความจงรักภักดีซึ่งซามูไรยังมีการส่งทอดตำแหน่งและบทบาทจากรุ่นสู่รุ่นและทำให้ตระกูลซามูไรมีบทบาทสำคัญมากขึ้นอย่างเช่นตระกูลไทระและตระกูลมินาโมโตะทั้งสองตระกูลเป็นตระกูลนักรบที่เติบโตขึ้นในช่วงปลายของยุคเฮอันและด้วยความขัดแย้งระหว่างสองตระกูลทำให้นำไปสู่สงครามเกมเปซึ่งเป็นสงครามใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงปีคศ1180ถึง1885จุดจบของสงครามคือฝ่ายตระกูลมินาโมโตะเป็นผู้ชนะและได้มินาโมโตะโนโยริโตโมะเป็นผู้ก่อตั้งรัฐบาลทหารที่เมืองคามาคุระทำให้สิ้นสุดยุคเฮอันนับแต่นั้นซึ่งในยุคเฮอันอาหารไม่ได้เป็นเพียงแค่ของกินบนโต๊ะแต่ยังสะท้อนถึงลำดับชนชั้นของสังคมในราชสำนักอย่างชัดเจนและหนึ่งในอาหารที่น่าสนใจมากนั่นก็คือทงจิกิหรือว่าข้าวปั้นเมนูนี้เกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงในพระราชวังหรือบ้านของขุนนางเมื่อมีพิธีสำคัญหรืองานเลี้ยงเฉลิมฉลองจะมีการจัดอาหารให้กับผู้รับใช้ข้าราชการระดับล่างหรือผู้ติดตามของเจ้านายโดยลักษณะของทงจิกิมันคือข้าวนึ่งหรือข้าวเหนียวแบบโบราณนำมาปั้นเป็นก้อนที่ค่อนข้างใหญ่รูปร่างคล้ายกับไข่หรือทรงรีเพื่อให้ง่ายต่อการแจกจ่ายและการรับประทานในพิธีและยังถือว่าเป็นต้นแบบของข้าวปั้นโอนิกิริในปัจจุบันอีกด้วยซึ่งรสชาติจะออกไปทางเรียบง่ายมีรสชาติของข้าวนึ่งที่แน่นหนึบและหนักท้องไม่ได้มีไส้หรือสาหร่ายห่อแบบโอนิกิริในปัจจุบันเหมาะจะเอาไปกินคู่กับอาหารเค็มอย่างเช่นปลาแห้งหรือเครื่องปรุงอื่นๆซึ่งเมนูนี้สะท้อนให้เห็นของชีวิตอีกด้านหนึ่งในยุคเฮอันที่มีการแบ่งชนชั้นผ่านมื้ออาหารเมนูต่อมาซาเกโนชิโอบิกิหรือว่าแซลมอนหมักเกลือซึ่งปลาแซลมอนมีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอาหารญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในพื้นที่เอจิโกะหรือจังหวัดนิงาตะในปัจจุบันซึ่งมีแม่น้ำที่ปลาแซลมอนจะว่ายกลับมาวางไข่ซึ่งในยุคเฮอันเมนูนี้คือการถนอมปลาให้สามารถขนส่งและเก็บรักษาไว้ได้นานขึ้นโดยมีหลักฐานว่าปลาแซลมอนจากเมืองเอจิกิถูกส่งเข้าราชสำนักในเมืองเกียวโตซึ่งถ้าใช้ปลาแซลมอนสดก็จะอยู่ได้ไม่นานเพราะด้วยระยะทางที่ไกลจากเมืองหลวงทำให้การใช้เกลือและการทำให้ปลาแห้งช่วยยืดอายุของปลาให้เดินทางได้นานขึ้นซึ่งวิธีการ
ทำแบบดั้งเดิมคือการใช้ปลาแซลมอนกับเกลือเป็นหลักโดยเริ่มจากการนำปลาแซลมอนมาทำความสะอาดเอาเครื่องในออกแล้วถูกเกลือให้ทั่วจากนั้นนำไปพักไว้ให้เกลือซึมเข้าเนื้อแล้วล้างออกเล็กน้อยก่อนจะนำไปแขวนให้ปลาค่อยๆแห้งขึ้นซึ่งรสชาติของมันจะมีความเข้มข้นและมีเนื้อที่แน่นถ้าเอาไปย่างไฟก็จะมีกลิ่นหอมจากหนังและไขมันของปลาแซลมอนซึ่งการถนอมด้วยเกลือทำให้ปลามีรสชาติอูมามิมากขึ้นและเหมาะกับการกินคู่กับข้าวซึ่งเมนูนี้ทำให้เราเห็นว่าอาหารในยุคเฮอันไม่ได้จำกัดแค่อยู่ในเมืองหลวงเท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงเครือข่ายของภูมิภาคการเก็บภาษีและการขนส่งวัตถุดิบจากพื้นที่ต่างๆเข้าสู่ราชสำนักเมนูต่อมานาเรซูชิเป็นหนึ่งในรูปแบบที่เก่าแก่ที่สุดของซูชิญี่ปุ่นซึ่งหน้าตาและรสชาติของมันแตกต่างจากซูชิในปัจจุบันเป็นอย่างมากเพราะนาเรซูชิไม่ใช่การเอาปลาดิบวางไว้บนข้าวปั้นแต่มันเริ่มจากภูมิปัญญาในการถนอมปลาให้เก็บไว้ได้นานขึ้นโดยใช้เกลือกับข้าวสุกในการหมักซึ่งในยุคเฮอันนาเรซูชิเป็นอาหารหมักที่ใช้ปลาคลุกกับเกลือและนำไปหมักรวมกับข้าวสุกเมื่อเวลาผ่านไปข้าวจะเกิดการหมักทำให้เกิดกรดแลคติกทำให้จะมีรสชาติเปรี้ยวตามธรรมชาติและช่วยถนอมปลาให้สามารถเก็บรักษาได้นานขึ้นและนี่คือซูชิในความหมายเก่าที่คำว่าซูชิยังไม่ได้หมายถึงข้าวปรุงน้ำส้มสายชูแบบในยุคเอโดะแต่หมายถึงอาหารหมักที่มีรสชาติเปรี้ยวจากการหมักและนาเรซูชิก็มีหลายรูปแบบแต่ที่เด่นๆเลยนั่นก็คือฟูนะซูชิซึ่งมันทำมาจากปลาฟูนะคล้ายกับปลาตะเพียนบ้านเราซึ่งถูกจับมาจากทะเลสาบบิวะในแถบจังหวัดชิงะในปัจจุบันซึ่งในพื้นที่นั้นมีทั้งปลาในทะเลสาบและข้าวจากนาข้าวรอบทะเลสาบทำให้กลายเป็นการหมักและวัฒนธรรมการถนอมอาหารที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานซึ่งรสชาติของเมนูนี้จะออกไปทางเปรี้ยวจากการหมักมีความเค็มจากเกลือและมีกลิ่นหมักที่แรงแต่เนื้อปลาก็จะมีรสชาติอูมามิมากขึ้นมักจะนำมาแร่กินกับข้าวร้อนๆซึ่งจะทำให้รสชาติเค็มกับเปรี้ยวตัดกับข้าวได้ดีมากทำให้นาเรซูชิเป็นอาหารที่เข้มข้นแม้จะไม่ได้กินในปริมาณที่มากเมนูต่อมาโซมันเป็นอาหารที่มีความคล้ายชีสเพราะมันทำมาจากนมซึ่งเมนูนี้มีมาตั้งแต่ในยุคอาซุกะและยังปรากฏในวัฒนธรรมของอาหารชนชั้นสูงในยุคต่อมารวมไปถึงในยุคเฮอันวัตถุดิบหลักในการทำโซคือนมวัวซึ่งนมวัวในสมัยโบราณไม่ใช่วัตถุดิบที่สามารถหาได้ง่ายสำหรับคนทั่วไปทำให้โซถูกมองว่าเป็นอาหารสำหรับการบำรุงกำลังหรืออาหารในเชิงยามากกว่าเป็นของกินเล่นธรรมดาเพราะนมวัวเป็นของที่มีคุณค่าและต้องใช้แรงงานในการผลิตซึ่งการทำโซจะต้องนำนมวัวมาเคี่ยวเป็นเวลานานจนปริมาณลดลงและมีเนื้อที่เข้มขึ้นอาจจะเทใส่แม่พิมพ์หรือปล่อยให้เป็นก้อนเมื่อเย็นลงจึงสามารถนำมาตัดและแบ่งกินกันได้ซึ่งรสชาติของมันจะมีความหวานอ่อนๆมีกลิ่นนมที่ชัดเจนและมีสีคล้ายกับคาราเมลซึ่งรสชาติจะไม่ได้หวานจัดแบบขนมสมัยใหม่แต่จะเป็นความหวานจากธรรมชาติที่เกิดจากการเคี่ยวนมจนเข้มข้นและมีเนื้อสัมผัสที่แน่นหนึบและมีความร่วนเล็กน้อยทำให้โซเป็นเมนูที่เปิดมุมมองของอาหารโบราณของญี่ปุ่นที่แสดงให้เห็นว่ายุคเฮอันไม่ได้มีดีแค่ข้าวปลาและผักแต่ยังมีอาหารพิเศษที่ทำมาจากนมที่สะท้อนความหรูหราและความรู้ในการแปรรูปของชนชั้นสูงอีกด้วย และเมื่อมาถึงยุคคามาคุระนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้โดยยุคนี้เริ่มต้นหลังจากชัยชนะของตระกูลมินาโมโตะที่มีเหนือตระกูลไทระในสงครามเกนเปและได้มีการสถาปนารัฐบาลโชกุนโดยมินาโมโตะโนโยริโตโมะในปีคศ1192ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของระบบการปกครองแบบบาคุฟูหรือรัฐบาลทหารโดยมีจุดส่วนกลางอยู่ที่เมืองคามาคุระแทนที่จะเป็นราชสำนักในเมืองเกียวโตซึ่งในยุคนี้อำนาจทางการเมืองตกอยู่ในมือชนชั้นนักรบหรือซามูไรเป็นหลักและในช่วงนั้นระบบศักดินาก็เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยมีการจัดสรรที่ดินและความสัมพันธ์แบบเจ้านายและข้ารับใช้ซึ่งซามูไรในยุคนี้ไม่ได้เป็นเพียงนักรบในสนามรบเท่านั้นแต่ยังมีหน้าที่เป็นผู้ปกครองท้องถิ่นดูแลที่ดินและเป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบซึ่งจะต้องจงรักภักดีต่อเจ้านายและพร้อมที่จะเข้าร่วมสงครามเมื่อได้รับคำสั่งและในด้านศาสนายุคคามาคุระเริ่มมีศาสนาพุทธนิกายใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นนิกายเซนโจโดและนิจิเรนซึ่งมีการแพร่หลายอย่างมากโดยเน้นการเข้าถึงศาสนาที่เรียบง่ายและเหมาะกับชนชั้นนักรบและประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะนิกายเซนซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อซามูไรด้วยการที่เน้นวินัยความสงบของจิตใจและการยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตซึ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิตของนักรบอย่างซามูไรเป็นอย่างมากเมื่อมาถึงช่วงปลายของยุคคามาคุระญี่ปุ่นต้องเผชิญการรุกรานของจักรวรรดิมองโกในช่วงปีคศ1274และปี1281ซึ่งซามูไรก็มีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศและถึงแม้จะสามารถต้านทานการรุกรานของมองโกไว้ได้แต่รัฐบาลก็ต้องแบกรับหนี้สินมหาศาลและอีกทั้งยังไม่มีที่ดินหรือรางวัลเพียงพอที่จะมอบให้แก่ซามูไรที่ร่วมรบในศึกครั้งนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากในหมู่ชนชั้นนักรบทำให้เกิดปัญหาภาระทางเศรษฐกิจและปัญหาทางการเมืองอย่างหนักจนทำให้โชกุนอ่อนแอลงและนำไปสู่การล่มสลายในปีคศ1333
และอาหารในยุคคามาคุระค่อนข้างที่จะได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพุทธนิกายเซนที่เริ่มเข้ามาในช่วงนั้นอย่างเช่นเซตอาหารโจจินเรียวรินี่คือเซตอาหารของพระในศาสนาพุทธนิกายเซนที่เน้นการกินพืชผักไม่กินเนื้อสัตว์ถึงแม้จะเป็นเมนูของพระในวัดเซนแต่ก็มีซามูไรที่กินเมนูนี้อยู่บ้างซึ่งในเซตมักจะประกอบไปด้วยข้าวมิโซะเต้าหู้ผักต้มผักดองและอาหารจากพืชตามฤดูกาลซึ่งอย่างที่บอกว่าเมนูนี้มีรากฐานมาจากอาหารพุทธนิกายเซนที่เข้ามาในญี่ปุ่นในช่วงยุคคามาคุระโดยพระสงฆ์เป็นผู้พัฒนาและถ่ายทอดรูปแบบอาหารนี้ภายในวัดซึ่งมีแนวคิดสำคัญคือการละเว้นการฆ่าสัตว์และการฝึกจิตใจผ่านการกินอย่างมีสติต่อมาเมื่อวัฒนธรรมเซนแพร่หลายสู่ชนชั้นนักรบทำให้มีซามูไรจำนวนหนึ่งได้รับอิทธิพลจากวิถีชีวิตของพระเซนทั้งในด้านวินัยความเรียบง่ายและการควบคุมตนเองซึ่งรสชาติโดยรวมของอาหารเซตนี้จะมีรสชาติที่ค่อนข้างอ่อนและเน้นรสชาติของวัตถุดิบมากกว่าการปรุงแต่งแบบอาหารสมัยใหม่ซึ่งเมนูนี้สะท้อนให้เห็นว่าในโลกของซามูไรแม้แต่อาหารหนึ่งมื้อก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกวินัยและการฝึกจิตใจอีกด้วยเมนูต่อมาซุปมิโซะซึ่งนี่น่าจะเป็นเมนูที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเพราะมันเป็นหนึ่งในภาพจำของอาหารญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้โดยมิโซะมีประวัติยาวนานมากในญี่ปุ่นโดยมีรากฐานจากอาหารหมักที่ทำมาจากถั่วเหลืองที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนตั้งแต่ช่วงก่อนยุคนาระแล้วค่อยๆมีการพัฒนาขึ้นในยุคเฮอันถึงยุคคามาคุระในช่วงแรกมิโซะไม่ได้ถูกใช้นำมาทำเป็นซุปแบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันแต่ถูกใช้เป็นเครื่องปรุงซึ่งต่อมาก็มีการใช้มิโซะอย่างแพร่หลายมากขึ้นทั้งในหมู่ซามูไรและตามวัดต่างๆเนื่องจากสามารถเก็บไว้ได้นานและยังให้พลังงานที่สูงและต่อมาก็ได้มีการพัฒนาทำมาเป็นซุปในรูปแบบที่คล้ายกับในปัจจุบันแล้วเริ่มแพร่หลายไปทั่วสังคมญี่ปุ่นจนถือว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารประจำวันของคนญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้และรสชาติของซุปมิโซะจะมีความเค็มที่กลมกล่อมมีกลิ่นหมักจากถั่วเหลืองถ้ามีสาหร่ายหรือผักรสชาติก็จะดียิ่งขึ้นจะมีกลิ่นทะเลและมีความหวานจากผักเพิ่มเข้ามาซึ่งเมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่บ่งบอกถึงความเป็นญี่ปุ่นได้อย่างชัดเจนมากเมนูต่อมาฮิโมโนะหรือว่าปลาตากแห้งซึ่งเมนูนี้ก็ค่อนข้างมีประวัติที่เก่าแก่มากโดยมีประวัติว่าคนญี่ปุ่นรู้จักการนำปลาและหอยมาตากแห้งตั้งแต่สมัยโบราณโดยอาศัยการตากแดดและลมทะเลเพื่อลดความชื้นทำให้ยืดอายุปลาได้นานขึ้นและต่อมาในยุคนาระปลาแห้งยังปรากฏในฐานะของถวายหรือของสำคัญทางพิธีกรรมและยังถูกใช้เป็นเครื่องบรรณาการอีกด้วยเมื่อเวลาผ่านไปปลาแห้งเริ่มแพร่หลายตามท้องถิ่นบริเวณชายฝั่งทำให้ฮิโมโนะกลายเป็นอาหารที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายและเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวันของชาวญี่ปุ่นซึ่งวิธีการทำแบบดั้งเดิมคือการผ่าปลาออกล้างให้สะอาดและนำไปแช่น้ำเกลือหรือโรยเกลือเพื่อดึงความชื้นออกจากนั้นนำไปตากลมในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีจนเนื้อปลาแห้งพอเหมาะจะทำให้ปลามีรสเค็มกลมกล่อมมีกลิ่นที่หอมและมีเนื้อสัมผัสที่แน่นขึ้นเมื่อนำไปย่างจะมีรสชาติที่เข้มข้นและสามารถนำไปกินคู่กับข้าวได้อย่างลงตัวนี่เลยทำให้เมนูฮิโมโนะไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาหารธรรมดาแต่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาในการถนอมอาหารของคนญี่ปุ่นอีกด้วยเมนูต่อมาบันชะหรือว่าชาเมื่อพูดถึงยุคคามาคุระก็ต้องเข้าใจก่อนว่าวัฒนธรรมการกินชาในยุคนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับพระเซนโดยเฉพาะหลังจากพระเมียวอันไฮไซที่เดินทางกลับมาจากประเทศจีนในช่วงต้นของยุคคามาคุระและได้นำความรู้เรื่องชาเมล็ดชาและแนวคิดการดื่มชาเพื่อสุขภาพเข้ามาสู่ญี่ปุ่นซึ่งทำให้ชาในยุคนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องดื่มดับกระหายแต่ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายตื่นตัวเหมาะกับการฝึกสมาธิซึ่งเหมาะกับแนวคิดของวัดเซนซึ่งคำว่าบันชามีความหมายว่าชาสามัญซึ่งไม่ได้เป็นชาที่อยู่ในพิธีชงชาแบบมัทฉะแต่เป็นชาที่สามารถหาดื่มได้ง่ายโดยเอามาชงกับน้ำร้อนและดื่มเพื่อเพิ่มความอบอุ่นและความสดชื่นในยุคต่อมาบันชาก็ได้กลายเป็นชาประจำวันของคนทั่วไปในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ทำชาดื่มเองในครัวเรือนซึ่งวิธีการทำบันชาคือการเก็บใบชาที่โตเต็มที่หรือใช้ใบชาในช่วงหลังเก็บเกี่ยวจากนั้นนำมาตากแห้งและนำใบชามาชงหรือต้มกับน้ำร้อนซึ่งจะใช้ใบชาทั้งใบนำไปแช่ในน้ำร้อนเพื่อให้รสชาติของชาออกมาซึ่งรสชาติก็จะมีความอ่อนกว่าชาคุณภาพดีมีกลิ่นของใบชาแก่มีรสชาติที่ฝาดเล็กน้อยและขมนิดๆซึ่งเหมาะกับการกินคู่กับอาหารและเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายเมนูต่อมาสาเกซึ่งสาเกเป็นเครื่องดื่มหมักจากข้าวที่มีประวัติยาวนานในญี่ปุ่นโดยมีหลักฐานว่ามีการผลิตสาเกตั้งแต่สมัยโบราณและมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนใกล้เคียงกับในปัจจุบันซึ่งในพิธีกรรมของชนชั้นนักรบอย่างซามูไรสาเกจะถูกใช้ในพิธีที่เรียกว่าซันคุโดะซึ่งพิธีนี้มักจะทำในงานแต่งของชนชั้นซามูไรโดยบ่าวสาวจะผลัดกันจิบสาเกโดยจะจิบถ้วยละ3 ครั้งรวมเป็น9 ครั้งเพื่อสื่อถึงสัจจะ3 ประการคือการขอบคุณสวรรค์แผ่นดินและบรรพบุรุษรวมทั้งหมายถึงความรักที่ยืนยาวและอีกพิธี
ที่เกี่ยวข้องกับการดื่มสาเกก่อนออกศึกซึ่งมีบันทึกว่าถูกใช้เพื่อเสริมขวัญกำลังใจและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของกองทัพนอกจากนี้สาเกยังมีบทบาทในพิธีศาสนาชินโตอย่างเช่นการถวายสาเกแด่เทพเจ้าเพื่อแสดงความเคารพและการขอพรให้เกิดความสำเร็จหรือต้องการให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองซึ่งพิธีเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าสาเกไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่มเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและโครงสร้างของสังคมญี่ปุ่นโดยเฉพาะในชนชั้นซามูไรโดยวิธีการทำสาเกคือการหมักข้าวให้แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลและกลายเป็นแอลกอฮอล์ซึ่งรสชาติของสาเกในอดีตจะมีความแตกต่างกับสาเกสมัยใหม่แต่โดยทั่วไปจะมีรสชาติหวานมีความเปรี้ยวและมีกลิ่นหมักที่มากกว่าในปัจจุบันทำให้สาเกเป็นเครื่องดื่มที่เป็นสัญลักษณ์ของพิธีการความสัมพันธ์และการแสดงสถานะในสังคมซามูไรเมื่อมาถึงยุคมุโรมาจินี่เป็นช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นอยู่ภายใต้รัฐบาลทหารของตระกูลอาชิกางะซึ่งชื่อของยุคนี้มาจากย่านมุโรมาจิในเกียวโตซึ่งเป็นที่ตั้งศูนย์กลางอำนาจของการเมืองในยุคนั้นและจุดเริ่มต้นของยุคนี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลทหารคามาคุระล่มสลายทำให้จักรพรรดิโกไดโกเตนโงะต้องการฟื้นฟูอำนาจของราชสำนักขึ้นมาอีกครั้งแต่ความพยายามนี้ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะอาชิกางะทาคาอุจิซึ่งเป็นตระกูลนักรบที่มีอำนาจไม่พอใจกับการเมืองของจักรพรรดิจึงหันมาตั้งรัฐบาลทหารของตนเองในเกียวโตในปีคศ1336ทาคาอุจิได้ขับไล่จักรพรรดิออกจากเกียวโตและจัดตั้งจักรพรรดิฝ่ายเหนือขึ้นมาเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ในปีคศ1338และทาคาอุจิก็ได้รับตำแหน่งโชกุนและได้เป็นผู้บริหารให้กับรัฐบาลทหารของอาชิกางะและจุดนี้เองที่ทำให้ซามูไรไม่ได้เป็นเพียงนักรบที่รับใช้เจ้านายอีกต่อไปแต่พวกเขากลายเป็นชนชั้นที่กำหนดทิศทางการเมืองของญี่ปุ่นได้อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามยุคมุโรมาจิก็ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสงบเพราะญี่ปุ่นถูกแบ่งออกเป็น2ราชสำนักคือฝ่ายเหนือในเกียวโตและฝ่ายใต้ที่โยชิโนะทั้ง2ฝ่ายต่างอ้างความชอบธรรมในราชบัลลังก์ทำให้เกิดยุคราชสำนักเหนือและใต้ที่ยืดเยื้อหลาย10ปีก่อนจะยุติในปีคศ1392เมื่อฝ่ายใต้ยอมเข้าร่วมกับฝ่ายเหนือและในทางการเมืองรัฐบาลอาชิกังะก็ไม่ได้มีอำนาจแข็งแรงทำให้ผู้ปกครองท้องถิ่นหรือชูโกะค่อยๆมีอำนาจมากขึ้นในการควบคุมดินแดนกำลังคนและกองทัพจนพัฒนาเป็นไดเมียวหรือผู้ปกครองแคว้นในยุคต่อมาและจุดเปลี่ยนสำคัญของซามูไรในยุคมุโรมาจิจากเดิมที่เป็นนักรบบนหลังม้าถือดาบต่อสู้ในแนวหน้าก็ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบอำนาจในท้องถิ่นบางคนรับใช้ไดเมียวบางคนเป็นเจ้าของที่ดินหรือดูแลหมู่บ้านเองในขณะที่ตระกูลใหญ่ก็ยังใช้ซามูไรเป็นกำลังหลักในการแย่งชิงอำนาจและช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคนี้เกิดขึ้นในสมัยโชกุนอาชิกังะโยชิมิสึซึ่งเขาได้ทำการฟื้นฟูโตเกียวให้กลายเป็นส่วนกลางอีกครั้งยังมีการค้ากับราชวงศ์หมิงของจีนและซามูไรระดับสูงก็เริ่มรับวัฒนธรรมขุนนางและวิถีเซนเข้ามาผสมกับวิธีนักรบทำให้จะเห็นภาพซามูไรในยุคนี้เกี่ยวข้องกับพิธีชงชาศิลปะการจัดสวนและละครโนแต่ความรุ่งเรืองนั้นอยู่ได้ไม่นานปัญหาการสืบตำแหน่งและการแย่งชิงอำนาจนำไปสู่สงครามโอนินที่ทำลายเมืองโตเกียวและทำให้อำนาจของโชกุนเสื่อมลงหลังจบสงครามโชกุนยังมีตำแหน่งอยู่แต่ก็ไม่สามารถควบคุมประเทศได้อย่างเบ็ดเสร็จหลังจากนั้นญี่ปุ่นก็เข้าสู่ช่วงยุคเซนโกคุซึ่งเป็นยุคที่มีความทับซ้อนกันกับยุคมุโรมาจิและในช่วงปลายของยุคมุโรมาจิยุคนี้จะอยู่ท่ามกลางสงครามแทบตลอดเวลามีการสะสมกองทัพที่ใหญ่ขึ้นมีการสร้างปราสาทที่ใหญ่ขึ้นและที่สำคัญคือการมาของอาวุธปืนจากพ่อค้าชาวโปรตุเกสทำให้สงครามเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมากและจุดจบของยุคมุโรมาจิมาถึงในปี 1573 เมื่อโอดะโนบุดังะได้ขับไล่อาชิกังะโยชิอากิโชกุนคนสุดท้ายออกจากเกียวโตทำให้ญี่ปุ่นเดินทางสู่ยุคถัดไปที่มีความสงบมากขึ้นและเมื่อพูดถึงอาหารในยุคมุโรมาจิเมนูเซตอาหารอย่างคอนเซนเรียริก็ถือว่าเป็นเมนูที่บ่งบอกตัวตนของยุคนี้ได้ดีเลยโดยที่มันจะเป็นเซตอาหารในพิธีการของญี่ปุ่นที่พัฒนาขึ้นในช่วงปลายของยุคมุโรมาจิโดยมีรากฐานมาจากวัฒนธรรมของชนชั้นนักรบและชนชั้นปกครองในสมัยนั้นซึ่งเดิมทีรูปแบบนี้ได้รับอิทธิพลมาจากพิธีในราชสำนักและตามวัดเซนก่อนจะถูกปรับให้เข้ากับระบบระเบียบและลำดับชนชั้นของสังคมซามูไรซึ่งฮอนเซนเรียวริไม่ได้เป็นอาหารจานเดียวแต่แบ่งเป็นการจัดสำรับหลายถาดโดยจะมีถาดหลักและถาดรองตามลำดับแต่ละถาดจะมีอาหารประเภทต่างๆอย่างเช่นข้าวซุปปลาข้าวต้มและผักดองทำให้การจัดวางและการลำดับการเสิร์ฟนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะมันสะท้อนสถานะของเจ้าภาพและแขกรวมไปถึงมารยาททางสังคมในยุคนั้นด้วยซึ่งส่วนใหญ่การเสิร์ฟแบบนี้จะถูกใช้ในพิธีสำคัญอย่างเช่นงานเลี้ยงของชนชั้นนักรบงานแต่งงานและพิธีทางการอื่นๆซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นแบบสำคัญของวัฒนธรรมอาหารญี่ปุ่นแบบเป็นทางการในยุคต่อมาซึ่งรสชาติอาหารส่วนใหญ่จะมีความหลากหลายตั้งแต่รสเค็มของปลาและผักดองรสชาติอ่อนๆของซุปไปจนถึงอาหารหมักที่เพิ่มความกลมกล่อมอย่างมิโซะหรือเครื่องดื่มอย่างสาเกซึ่งเมนูนี้ทำให้เราเห็นว่าชนชั้นปกครองใช้อาหารเป็นเครื่องมือในการสื่อสารทั้งในพิธีการและการแสดงสถานะทางสังคม
เมนูต่อมาซากานะโนมิโซนิหรือว่าปลาต้มมิโซะเมนูนี้เข้ากับประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเพราะด้วยปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญและหาได้ง่ายในญี่ปุ่นและยังเข้ากับมิโซะซึ่งเป็นถั่วเหลืองหมักที่ให้รสเค็มและมีความกลมกล่อมและเมื่อมิโซะเริ่มเข้าถึงชาวบ้านทั่วไปได้จึงมีการนำมิโซะมาใช้ตุ๋นปลาที่ช่วยทำเพิ่มรสชาติและช่วยลดกลิ่นคาวของปลาได้โดยเริ่มจากการเตรียมปลาโดยการหั่นให้เป็นชิ้นนำไปลวกในน้ำร้อนเพื่อลดกลิ่นคาวจากนั้นต้มกับน้ำตาลและมิโซะด้วยไฟอ่อนจนมิโซะซึมเข้าเนื้อปลาทำให้รสชาติของมันจะมีความกลมกล่อมหอมกลิ่นมิโซะและมีความมันของปลาแต่ถ้าใช้ปลาที่มีกลิ่นแรงมิโซะก็จะช่วยกลบกลิ่นและเสริมรสได้ดีมากเมนูต่อมาซึเคโมโนะหรือว่าผักดองญี่ปุ่นเมนูนี้ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมและเทคนิคการถนอมอาหารจากจีนด้วยการดองเกลือซึ่งเป็นวิธีพื้นฐานในยุคแรกแต่ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาให้มีวิธีการดองที่หลากหลายขึ้นเช่นการใช้รำข้าวที่เรียกว่านุกาสึเกะและการใช้มิโซะในการดองซึ่งทำให้ผักดองเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่เรียบง่ายแต่สำคัญมากในอาหารญี่ปุ่นเพราะผักดองช่วยในการถนอมอาหารเพิ่มรสชาติเค็มเปรี้ยวและกลิ่นหมักช่วยให้เหมาะในการกินกับข้าวและเป็นอาหารตัดเลี่ยนได้ดีซึ่งวัตถุดิบหลักที่ใช้ก็อย่างเช่นหัวไชเท้าแตงกวามะเขือหรือผักตามฤดูกาลโดยเริ่มจากการล้างผักให้สะอาดแล้วหั่นตามต้องการจากนั้นนำผักไปคลุกกับเกลือเพื่อดึงน้ำออกทิ้งไว้สักพักและบีบน้ำออกเล็กน้อยจากนั้นนำไปดองด้วยรำข้าวมิโซะหรือส่วนผสมดองอื่นๆจากนั้นใส่ในภาชนะปิดและทิ้งไว้ตามเวลาที่ต้องการมีตั้งแต่หลักชั่วโมงไปจนถึงหลักวันรสชาติก็จะมีความเค็มเปรี้ยวขึ้นอยู่กับวิธีการดองและยังช่วยเพิ่มความอยากอาหารได้ดีทำให้เมนูนี้เป็นเมนูที่จะต้องมีติดบ้านไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือชนชั้นสูงก็ตามเมนูต่อมามัทฉะมันคือผงชาเขียวที่เกิดจากการนำใบชามาบดให้ละเอียดโดยมีรากฐานย้อนกลับไปถึงประเทศจีนในราชวงศ์ซ่งซึ่งมีการตีผงชาในน้ำร้อนก่อนที่วิธีนี้จะถูกนำเข้ามาสู่ญี่ปุ่นโดยพระสงฆ์ในนิกายเซนซึ่งมีบทบาทสำคัญมากในการเผยแพร่วัฒนธรรมการดื่มชาในญี่ปุ่นและยังเชื่อมโยงกับการปฏิบัติธรรมในพิธีชงชาแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมซึ่งชาที่ใช้หลักๆในพิธีชงชาก็คือมัทฉะซึ่งแบ่งออกเป็น2รูปแบบได้แก่โคอิชะหรือว่าชาแบบเข้มข้นที่ใช้ผงชาในปริมาณมากและตีให้เข้ากันจนมีความหนืดคล้ายกับรสชาติจะมีความเข้มข้นนุ่มนวลคล้ายครีมและไม่มีฟองเยอะมักจะใช้ในพิธีที่เป็นทางการและชาอีกประเภทหนึ่งก็คืออุซุชะหรือว่าชาอ่อนที่จะใช้ผงชาที่น้อยกว่าซึ่งทำให้มีเนื้อสัมผัสที่เบารสชาติสดชื่นกลมกล่อมและจะมีฟองชาที่ละเอียดอยู่ด้านบนที่เกิดจากการตีชาและนอกจากนี้ในวัฒนธรรมการดื่มชาของญี่ปุ่นยังมีชาประเภทอื่นอีกอย่างเช่นเซนชาซึ่งจะใช้ชาทั้งใบชงกับน้ำร้อนและเกนไมชาซึ่งเป็นชาผสมกับข้าวคั่วแต่ชาเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่ในพิธีชงชาแบบมัทฉะแต่เป็นชาที่ใช้ดื่มกันทั่วไปมากกว่าซึ่งในเวลาต่อมามัทฉะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนได้กลายเป็นหัวใจของพิธีชงชาที่เรียกว่าชันโนยุซึ่งมีการจัดรูปแบบอย่างเป็นระบบในช่วงยุคมุโรมาจิโดยได้รับอิทธิพลจากแนวคิดเซนที่เน้นความเรียบง่ายความสงบและความตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะซึ่งในพิธีชงชาไม่ได้เป็นเพียงแค่การดื่มชาเท่านั้นแต่เป็นศิลปะและพิธีกรรมที่สะท้อนปรัชญาชีวิตของญี่ปุ่นโดยมีการกำหนดขั้นตอนอุปกรณ์และมารยาทอย่างละเอียดเช่นการใช้แปรงไม้ไผ่ในการตีมัทฉะการเลือกถ้วยชาการจัดสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับฤดูกาลและบรรยากาศทั้งหมดนี้ทำให้มัทฉะและพิธีชงชาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลมาจนถึงทุกวันนี้และเมื่อมาถึงยุคเซนโกคุเรียกได้ว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งสงครามกลางเมืองของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้มันเป็นช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นแบ่งออกเป็นหลายอำนาจตามท้องถิ่นหลังจากอำนาจของรัฐบาลโชกุนอาชิคางะอ่อนแอลงและเหตุการณ์เหล่านี้มีจุดเริ่มต้นมาจากสงครามโอนินซึ่งเกิดจากความขัดแย้งภายในของชนชั้นปกครองและลุกลามกลายเป็นสงครามทั่วประเทศส่งผลให้เมืองหลวงอย่างโตเกียวเสียหายอย่างหนักและอำนาจของรัฐบาลแทบจะไม่สามารถควบคุมแคว้นต่างๆได้เลยทำให้ช่วงนั้นไดเมียวแต่ละแห่งจะต้องพึ่งพากำลังของตนเองในการปกครองที่ดินและป้องกันดินแดนทำให้เกิดการสู้รบอย่างต่อเนื่องเพื่อแย่งชิงอำนาจและทรัพยากรทำให้ซามูไรมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในฐานะนักรบและผู้รับใช้ไดเมียวแต่ซามูไรก็ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงในสนามรบเท่านั้นแต่พวกเขายังมีบทบาทในการบริหารการเก็บภาษีและการควบคุมดูแลประชากรในพื้นที่อีกด้วยซึ่งในยุคนี้เป็นช่วงที่เทคโนโลยีทางการทหารได้พัฒนาอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะมีการนำอาวุธปืนอัลคิบัสเข้ามาใช้หลังจากการติดต่อค้าขายกับชาวโปรตุเกสในปี 1543 ทำให้การรบเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมากจากเดิมที่เน้นการใช้ดาบและธนูก็ได้เปลี่ยนเป็นกองทัพที่มีการจัดระเบียบและมีการใช้อาวุธปืนร่วมด้วยและในยุคนี้ยังมีบุคคลสำคัญอีกหลายคนอย่างเช่นโอดะโนบุดังะผ
ผู้ที่เริ่มรวมดินแดนญี่ปุ่นด้วยการใช้กำลังและกลยุทธ์ใหม่ๆอย่างเช่นการใช้กองทัพที่มีอาวุธปืนต่อมาคือโทโยโตมิฮิเดโยชิที่มาสานต่ออุดมการณ์ของโอดะโนบุดังะและยังสามารถรวมประเทศได้เกือบสมบูรณ์อีกทั้งยังมีการออกนโยบายต่างๆเพื่อป้องกันการเกิดกบฏอย่างเช่นคำสั่งยึดอาวุธจากชาวนาและพระและคนสุดท้ายโทคุงาวะอิเอยาสุเขาเป็นผู้ชนะในศึกเซกิงะฮาระในปี 1600 และได้ก่อตั้งรัฐบาลโทคุงาวะขึ้นซึ่งนำญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคเอโดะที่มีความสงบเป็นเวลายาวนานและอาหารในยุคเซนโกคุมักจะมีความเกี่ยวข้องกับสงครามอย่างเช่นเมนูโฮชิอิหรือว่าข้าวแห้งมันเป็นหนึ่งในอาหารพกพาที่เกี่ยวข้องกับโลกของนักรบมากที่สุดเพราะมันเหมาะกับสภาพแวดล้อมในสงครามโดยที่มันมีน้ำหนักเบาเก็บได้นานพกพาได้ง่ายและสามารถกินได้โดยไม่ต้องปรุงอะไรเยอะโดยเมนูนี้มีประวัติย้อนกลับไปในช่วงญี่ปุ่นยุคโบราณมันเป็นหนึ่งในเสบียงสำคัญสำหรับการเดินทางการล่าสัตว์และการออกรบเนื่องจากมันสามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่เน่าเสียและไม่ต้องพึ่งพาการหุงต้มในกรณีฉุกเฉินและต่อมาในช่วงยุคเซนโกคุซึ่งเป็นช่วงที่มีสงครามกลางเมืองเมนูนี้ก็ได้กลายเป็นเสบียงสำคัญของกองทัพและซามูไรโดยวิธีการทำคือการหุงข้าวและนำไปตากให้แห้งเพื่อลดความชื้นเวลาจะกินก็สามารถกินแบบแห้งๆได้เลยหรือจะเติมน้ำร้อนให้มันกลายเป็นข้าวที่นุ่มขึ้นซึ่งรสชาติมันก็จะจืดๆไม่ได้มีรสชาติอะไรโดดเด่นซึ่งถ้ากินแห้งๆก็จะมีความแข็งแต่ถ้าเอาไปแช่น้ำก็จะมีความนุ่มขึ้นเหมาะเอามากินกับปลาแห้งหรือของดองที่เตรียมมาซึ่งข้าวถือเป็นแหล่งพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่จะต้องเดินทางไกลๆหรือนักรบที่จะต้องการพลังงานที่สูงสำหรับการรบเมนูต่อมาอุเมะโบชิมันคือบ๊วยดองที่เป็นการถนอมอาหารและมีประวัติยาวนานมากในญี่ปุ่นโดยมีหลักฐานว่ามีการใช้ผลอุเมะหรือบ๊วยในการดองเกลือที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนก่อนจะพัฒนาเป็นรูปแบบเฉพาะของญี่ปุ่นในเวลาต่อมาซึ่งอุเมะมักจะถูกใช้ในฐานะอาหารและยาพื้นบ้านโดยมีความเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าและช่วยย่อยอาหารได้ดีและต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคสงครามอย่างเซนโกคุเมนูนี้ก็ได้กลายเป็นที่นิยมของในหมู่คนทั่วไปและในหมู่นักรบเพราะสามารถเก็บไว้ได้นานและมีรสจัดช่วยกระตุ้นความอยากอาหารได้ดีโดยวิธีการทำคือการคลุกบ๊วยกับเกลือแล้วหมักจนเกิดน้ำดองจากนั้นใส่ใบชิโซะเพื่อเพิ่มสีและกลิ่นจากนั้นนำไปตากแดดจนแห้งทำให้สามารถเก็บไว้ได้นานและมีรสเปรี้ยวเค็มจึงเหมาะกับการกินคู่กับข้าวซึ่งในยุคหลังก็จะมีการเอาใส่ไว้ในข้าวปั้นด้วยเมนูต่อมาเคียวโรกังซึ่งในยุคเซนโกคุญี่ปุ่นเต็มไปด้วยสงครามระหว่างไดเมียวกองทัพซามูไรและผู้ติดตามที่จะต้องเดินทางไกลเฝ้าค่ายหรือต้องไปออกรบในที่ที่ไม่เหมาะกับการทำอาหารทำให้อาหารพกพาจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากและเมนูนี้ส่วนใหญ่อาจจะเห็นว่านินจาใช้บ่อยแต่ก็มีซามูไรไม่น้อยที่กินเมนูนี้เช่นกันซึ่งเมนูนี้มันคือลูกเสบียงที่เป็นอาหารก้อนขนาดเล็กที่ทำขึ้นมาเพื่อพกติดตัวและใช้กินทีละน้อยในเวลาเดินทางหรือตอนออกรบซึ่งวัตถุดิบที่นำมาทำก็มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าเมล็ดบัวลูกเดือยโสมอบเชยและน้ำตาลกรวดซึ่งการทำคือการบดวัตถุดิบแห้งให้ละเอียดต้มกับสมุนไพรและผสมน้ำตาลกรวดจากนั้นเคี่ยวจนส่วนผสมข้นและนำมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆก่อนจะทำให้แห้งรสชาติของมันจะไม่ได้เหมือนข้าวปั้นหรือขนมธรรมดาแต่จะมีความใกล้เคียงกับลูกอมสมุนไพรโบราณมีความหวานจากน้ำตาลกรวดมีกลิ่นหอมของอบเชยและสมุนไพรบางๆเวลาเคี้ยวจะให้ความหนึบและสามารถให้พลังงานได้อย่างรวดเร็วจึงเหมาะกับการเดินทางหรือช่วงที่จะต้องการพลังงานอย่างเร่งด่วนเมื่อเข้าสู่ยุคเอโดะนี่เป็นช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นเข้าสู่ความสงบสุขยาวนานภายใต้รัฐบาลโชกุนโทกุงาวะซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อโทกุงาวะอิเอยาสุได้รับตำแหน่งโชกุนในปี 1603 หลังจากชนะในศึกเซกิงะฮาระและระบบการปกครองในยุคนี้จะเรียกว่าบาคุฮังซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างอำนาจส่วนกลางของโชกุนกับการปกครองของไดเมียวแต่ละแขวนซึ่งรัฐบาลโชกุนได้กำหนดนโยบายสำคัญเพื่อควบคุมความมั่นคงของประเทศอย่างเช่นระบบซังกินโคไตที่บังคับให้ไดเมียวเดินทางเข้าออกเอโดะเป็นระยะและต้องทิ้งครอบครัวไว้เพื่อเป็นตัวประกันทางการเมืองเพื่อไม่ให้ไดเมียวแต่ละแขวนกล้าที่จะก่อกบฏอีกนอกจากนี้ยังมีนโยบายปิดประเทศซึ่งจำกัดการติดต่อกับต่างชาติอย่างเข้มงวดยกเว้นในบางพื้นที่ในด้านสังคมยุคเอโดะมีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนได้แก่ซามูไรชาวนาช่างฝีมือและพ่อค้าโดยซามูไรจะอยู่ชั้นบนสุดแต่บทบาทของซามูไรก็เปลี่ยนไปอย่างมากจากที่รบในสนามรบก็ได้กลายเป็นข้าราชการผู้ดูแลเมืองและผู้บริหารในระดับราชการและเศรษฐกิจในยุคนี้ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเมืองใหญ่การค้าขยายตัวพ่อค้ากลายเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจแม้จะอยู่ในชนชั้นล่างตามระบบสังคมก็ตามซึ่งวัฒนธรรมในยุคเอโดะก็รุ่งเรืองเช่นกันเกิดทั้งศิลปะและความบันเทิงอย่างเช่นคาบุกิและวรรณกรรมอื่นๆเมื่อมาถึงช่วงปลายของยุคเอโดะญี่ปุ่นต้องเผชิญแรงกดดันจากชาติตะวันตกในปี 1853 ซึ่งนำไปสู่การเปิดประเทศและการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองครั้งใหญ่จนทำให้สิ้นสุดยุคเอโดะและเข้าสู่ยุคเมจิในเวลาต่อมา
และเมนูในยุคเอโดะก็มีความพัฒนามากขึ้นและใกล้เคียงกับในปัจจุบันมากขึ้นอย่างเช่นชาสึเกะมันคือข้าวราดด้วยน้ำชาหรือน้ำซุปและกินกับเครื่องเคียงอย่างเช่นผักดองปลาแห้งสาหร่ายหรือบ๊วยดองเมนูนี้ในสมัยเฮอันจะได้รับความนิยมโดยเฉพาะชนชั้นสูงที่ราดชาลงไปในข้าวเพื่อให้กินง่ายขึ้นและต่อมาในยุคเอโดะชาสึเกะก็ได้แพร่หลายมากขึ้นโดยเฉพาะในหมู่คนในเมืองโดยเฉพาะในร้านอาหารหรือแผงขายอาหารที่เน้นความเร็วและความสะดวกจนกลายเป็นหนึ่งอาหารง่ายๆที่สะท้อนวิถีชีวิตของสังคมเมืองในยุคเอโดะซึ่งการทำชาสึเกะก็ถือว่าง่ายมากเพียงแค่นำข้าวสุกมาเติมน้ำชาและใส่ของเครื่องเคียงเพื่อเพิ่มรสชาติและรสชาติของชาสึเกะก็จะมีความเค็มนิดหน่อยกินง่ายและมีความหอมกลิ่นชาทำให้เป็นเมนูที่กินได้ง่ายๆเหมาะกับเวลาที่ไม่ต้องการอาหารมื้อหนักจนเกินไปเมนูต่อมาคอนยักคือเดงงาคุหรือว่าบุกย่างเสิร์ฟคู่กับซอสมิโซะโดยคำว่าเดงงาคุเดิมทีจะเกี่ยวกับการแสดงพื้นบ้านและพิธีกรรมทางการเกษตรก่อนจะถูกนำมาเลี้ยงอาหารประเภทเสียบไม้ที่คล้ายกับท่าทางของนักแสดงในพิธีต่อมาในยุคเอโดะเมนูนี้ก็ได้พัฒนาขึ้นจนเป็นอาหารที่สามารถพบได้ทั่วไปในเมืองและวิธีการทำคือการนำผงบุกมาผสมกับน้ำคนให้เข้ากันจากนั้นเติมน้ำปูนใส่แล้วคนต่อให้จับตัวเป็นก้อนจากนั้นเทใส่แม่พิมพ์หรือปั้นเป็นก้อนและนำไปต้มในน้ำเดือดจนสุกจากนั้นนำไปย่างเสียบไม้และทาด้วยซอสมิโซะซึ่งรสชาติจะมีความหวานและเค็มและมีความหอมจากกลิ่นย่างและจะมีเนื้อสัมผัสที่มีความหนึบซึ่งมีความเข้ากันกับซอสมิโซะเมนูต่อมาโซบะซึ่งมันคือบะหมี่จากแป้งบักวีทที่ได้พัฒนามาเป็นอาหารสำคัญในยุคเอโดะโดยมีประวัติย้อนกลับไปก่อนช่วงยุคเอโดะประมาณช่วงศตวรรษที่ 17 เมื่อการปลูกบักวีทขยายตัวขึ้นและเทคนิคการทำเส้นก็พัฒนาขึ้นด้วยจากเดิมที่บักวีทมักจะถูกนำไปทำโจ๊กหรือปั้นเป็นแป้งต่อมาจึงพัฒนาเป็นเส้นแบบที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันซึ่งในเมืองเอโดะโซบะได้กลายเป็นอาหารยอดนิยมของคนในเมืองเพราะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วกินง่ายและมีร้านที่ขายอยู่จำนวนมากโดยวิธีการทำคือการนำแป้งกับน้ำมานวดจากนั้นรีดและตัดเป็นเส้นและนำมาต้มให้สุกจากนั้นนำมาเสิร์ฟได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็นซึ่งรสชาติของโซบะจะมีความหอมกลิ่นธัญพืชมีความหนึบและเป็นอาหารที่สะดวกเหมาะกับชาวเมืองในยุคเอโดะเมนูสุดท้ายอามาซาเกะมันคือเครื่องดื่มที่ทำมาจากข้าวหมักซึ่งบางชนิดจะมีแอลกอฮอล์ที่ต่ำมากหรือแทบไม่มีเลยในยุคเอโดะเครื่องดื่มนี้ถูกนำมาขายในเมืองและถูกมองว่าเป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานและช่วยฟื้นฟูกำลังได้ดีโดยเฉพาะในฤดูร้อนและวัตถุดิบหลักที่ใช้ก็คือข้าวมอลต์และน้ำและวิธีทำคือการปล่อยให้เอนไซม์จากข้าวมอลต์เปลี่ยนแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลจึงเกิดรสหวานตามธรรมชาติมีกลิ่นข้าวหมักและยังมีความนุ่มนวลอีกด้วยซึ่งอาหารเหล่านี้สะท้อนให้เห็นในการเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองและสงครามทำให้เราเห็นแง่มุมต่างๆของยุคนั้นผ่านมื้ออาหารที่พวกเขากินกันขอบคุณที่รับชมครับมีอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบเมนูไหนถ้าสามารถหาได้เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ